ทะเลค่ะกันเชียงปูน้ำจิ้มค่ะโอทำเองขนมจีนค่ะน้ำยาปูอยู่หาดจอมเทียนค่ะเสียงดังเดี๋ยวจะหอยนางรมก็มีแดดตะวันกำลังจะตกดินค่ะแดดดีมากข้างหลังโอ้ยเป็นทะเลนะคะแพงอร่อยหอยแพงสุดๆโอ้ไปแวะซื้อที่อ่างศิลาค่ะหอยแพงสุดมากช่วยๆดูจ้ะเสียงเพลงกันเชียงโอ้ยกระเด็นดีเลยครับตัวใหญ่มากให้ดูทะเลนี่นะคะโอ้นั่งด้านหลังจะเป็นวิวแบบนี้เลยนะคะอาทิตย์กำลังจะตกดินหาดจอมเทียนนะคะพัทยานี่นะคะด้านหลังโอ้ที่โอ้นั่งกินคนก็มานั่งรับลมชมวิวชิวๆริมทะเลค่ะ
เปิดเพลงเสียงดังนั่งนานไม่ได้นะคะ